สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมบรรลือสอมลีนะครับกับรายการ The 77 Report ทาง The Asian Pacific News Online นะครับวันนี้มาเช้านิดหนึ่งครับเพราะว่าใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะแล้วก็การเลือกตั้งใหญ่นะฮะซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่3พฤศจิกายนในเดือนหน้านะครับนับเวลาก็เหลือเวลาเพียงแค่10วันนะครับแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยการเลือกตั้งนะฮะกระบวนการเลือกตั้งได้เริ่มต้นแล้วทั่วประเทศนะฮะมีการหย่อนบัตรกันไปแล้วเป็นจำนวนมากนะฮะนับจำนวนเฉพาะแคลิฟอร์เนียน่าจะรวมทั้งหมดนะทั้งประเทศน่าจะเกิน50ล้านคนไปแล้วนะฮะที่หย่อนบัตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มันยังเป็นช่วงของการตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกใครดีนะครับสำหรับผู้นำที่กำลังท้าชิงกันอยู่ระหว่างพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกันเราก็เลยมีคำถามที่จะถามกับท่านผู้ชมนะฮะว่าใครคือผู้นำที่เหมาะสมที่สุดสำหรับชุมชนไทยของเรานะระหว่างโจเซฟไบเดนพรรคเดโมแครตนะฮะแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นะฮะจากพรรครีพับลิกันนะครับขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมในชุมชนไทยของเราเนี่ยฮะซึ่งเป็นหนึ่งนะในประชาคมต้องใช้ว่าประชาคมเอเชียนแปซิฟิกไอแลนด์นะฮะซึ่งเขามีชื่อของเขาเป็นชื่อย่อนะฮะ AAPI นะ Asian Pacific American Islander นะฮะซึ่งก็เป็นคนที่มีเชื้อสายเอเชียนแปซิฟิกนะฮะตั้งแต่ออกจากฝั่งทะเลนะฮะทางฝั่งตะวันตกของรัฐแคลิฟอร์เนียไปเรื่อยเปื่อยนะฮะจนกระทั่งถึงในเอเชียนะฮะญี่ปุ่นเกาหลีกวมนะครับไม่ใช่กวมเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐนะฮะพวกหมู่เกาะเล็กๆน้อยๆนะรวมไปถึงฟิลิปปินส์เวียดนามมงลาวไทยเขมรนะถึงเซาท์เอเชียนะก็คือแถบทางบังคลาเทศปากีสถานอินเดียนะครับแต่ละกลุ่มแต่ละประเทศเนี่ยเขาสนับสนุนใครอันนี้เราก็รู้สึกว่าเขาจะจัดเป็น coalition ที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะฮะเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีการจัด press conference นะหรือว่าจัดประชุมผู้สื่อข่าวซึ่งผมก็ได้มีส่วนเข้าไปสังเกตการณ์แต่เป็นการประชุม virtual นะฮะผ่านทางออนไลน์ในระบบแบบนี้นะฮะก็มีผู้นำชุมชนเนี่ยนะฮะของแต่ละชุมชนเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นกลุ่มของคนเอเชียนอเมริกันนะสำหรับไบเดนนะฮะก็คือกลุ่มที่สนับสนุนของแคมเปญของไบเดนเพื่อให้ไบเดนได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปนะครับหนึ่งในนั้นนะฮะมีชุมชนไทยของเราด้วยนะครับก็มีตัวแทนอยู่2คนนะครับก็คือคุณเจอรี่เรเบิลนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณรัตดาวจิรประภาสุขนะฮะซึ่งเป็นทำหน้าที่เป็นโคแชร์ของไทยอเมริกัน for Biden นะครับวันนี้เราจะมาคุยกับทั้ง2คนนะครับว่าทั้ง2คนนะฮะในฐานะที่เป็นเสมือนกับตัวแทนชุมชนไทยเรานะฮะที่จะประสานเชื่อมโยงนะฮะระหว่างชุมชนกับทางแคมเปญนะฮะเขามีการเตรียมการยังไงเขาได้ทำอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับไม่รู้อยู่ในข้างในหรือเปล่าฮะอยู่ใช่ไหมครับเจอรี่ yes แล้วก็คุณรัตดาวคุณแทนนี่อยู่ใช่ไหมครับใช่ค่ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีทั้ง2ท่านนะครับผมก็เริ่มต้นสักนิดหนึ่งแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับว่าเจอรี่ทั้งเอาเริ่มที่เจอรี่ก่อนเจอรี่ในแคมเปญเนี่ยtell me a little bit about your involvement with this campaign. Well, why we pick Biden? Why Thai Americans should pick Biden? Yeah. Why you think that Thai community should be vote for Biden? Well, in the Thai American community, we've seen the effects of the pandemic in our community. President Trump has mismanaged this pandemic. He has mishandled this pandemic. We've seen Thai businesses close or reduce their staffing in Thai town, and not just in Los Angeles, but in Las Vegas. Most Thai Americans, they work in the service industry. And when they come here for a better life, most of them find jobs in the service industry, like in the Vegas casinos or the Las Vegas casinos or the Los Angeles service industry, and many Thai members are struggling, and most of us are working class people.
and we are trying to make ends meet. And we've seen the health effects on our community. My mother, my Thai mother, is elderly. She is high risk for COVID-19. And my brother, my Thai American brother, he got COVID-19. And President Trump is doing a disservice to our community. And no, I believe Joe Biden is a man of empathy. And we could use somebody like Joe Biden because he would understand our community. He understands Asian American needs. Not every Asian American are the same. We have needs that need to be addressed with our community. So it's important that we find a president that's going to address our needs and take care of the issues that affect us from health to housing. โอเคเดี๋ยวผมแปลให้ฟังนิดหนึ่งครับสรุปสั้นๆนะเมื่อกี้เนี่ยเจอรี่ก็บอกว่าเหตุผลที่ให้การสนับสนุนนะฮะในฐานะที่เป็นตัวแทนชุมชนไทยและให้การสนับสนุนไบเดนนะฮะเป็นผู้แทนคนต่อไปนะเพราะว่าชุมชนไทยนะส่วนใหญ่นะจะอยู่ในจะทำธุรกิจกันอยู่ในservice industry ซึ่งก็คงหมายถึงร้านอาหารโรงแรมคาสิโนนะฮะไม่ใช่เฉพาะที่LAเดี๋ยวรวมทั้งที่ลาสเวกัสด้วยนะฮะแล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยที่เราประสบกับภาวะการระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยทั้งคนไทยนะฮะคนไทยเราเนี่ยนะได้รับผลกระทบเนี่ยมากพอสมควรนะฮะไม่ว่าจะเรื่องของการติดเชื้อด้วยไม่ว่าจะผลกระทบทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับเจอรี่ผลกระทบทางเศรษฐกิจด้วยนะครับเลยและหลายคนก็ติดเชื้อติดโรคไปเนี่ยแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะไม่ได้แสดงความห่วงใยหรือว่าไม่ได้ใส่ใจในการแก้ปัญหาพวกนี้เนี่ยอย่างเต็มที่เท่าที่ควรนะฮะในขณะที่ไบเดนนะฮะมีความเมตตามีความสงสารมีความรู้สึกร่วมนะกับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับท่านนี่ครับ You probably can speak some Thai right พูดได้นิดหน่อยค่ะ โอเคทำไมชุมชนไทยจะต้องสนับสนุนไบเดนต้องเลือกไบเดนครับค่ะคือตอนนี้ตั้งแต่มีแพนเดมิกนะคะเหนือจากimpact สำหรับ Thai American ด้าน economics หรือว่าด้าน healthcare ก็คือมีPresident Trump ตอนนี้เขา blame ใช่ป่ะเขาชอบว่าไวรัสเนี้ยมาจากเมืองจีนใช่ป่ะคะแล้วคือเพราะว่าคำพูดของเขาเนี่ยเขาไม่ระวังนะคะมันก็มา impact เราเหมือนกับว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะดูเราว่าเราอาจจะเป็น Chinese มาจากเมืองจีนใช่ป่ะคะแล้วเขาก็จะมาเหมือนกับพยายามที่จะทำร้ายเรานะคะracism ตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับพวก AAPI ทั่วไปไม่ใช่แค่คนที่มาจากเมืองจีนนะพวกชาวจีนตัวเองก็คือถูกอะไรถูกแกล้งอย่างนี้นะคะก็คือตอนเริ่มต้นของแพนเดมิกเนี่ยเราก็นั่งรถไฟนะคะเราก็นั่งรถไฟแล้วเราก็บังเอิญเป็นคนเอเชียคนเดียวที่อยู่ในรถไฟนั้นแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็คือเขาก็เริ่มพูดว่านี่เมืองจีนคนจีนนี่สกปรกเอาเชื้อโรคเข้ามาในประเทศนี้แต่ตอนนั้นเพราะว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาพูดถึงเรานะคะแล้วคือเราก็ดูไปดูมาคนนี้เขาพูดเริ่มเสียงดังขึ้นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ากลัวแล้วก็ออกไปไหนไม่ได้แล้ว15 นาทีเนี่ยเขาก็แบบตวาดเราว่าเราสกปรกว่าคนจีนว่าสกปรกแล้วตอนนั้นเนี่ยคือตอนเราแชร์เรื่องนี้ให้พวกเพื่อนที่เป็นคนไทยนะคะเขาก็ถามว่าทำไมเราไม่ยืนขึ้นมาแล้วบอกว่าเราไม่ใช่เป็นคนจีนเราเป็นคนไทยแต่ในความคิดว่าเราคนไทยคนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลีคือสำหรับคนอื่นนี่ถ้าเขาจะไม่ชอบเราเขาก็เห็นเราว่าเป็นคนเอเชียหมดก็คือเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคนไหนเป็นคนจีนคนไทยเขาไม่สนด้วยคือเขาก็ว่าเราแล้วก็เราคิดว่าเหตุผลอย่างหนึ่งที่อันนั้นมันเกิดขึ้นนี่ก็คือเพราะว่าประธานาธิบดีของเราตอนเนี้ยไม่ระวังคำพูดของเขาใช่ป่ะฮะแต่ว่า
โจไบเดนนี่เขามีเมตตากับคนทุกคนไม่ใช่แค่พวกคนขาวหรือไม่ใช่แค่พวกคนรวยเขาเห็นพวกเราพวกทุกคนเนี่ยชาวไทยชาวคนจีนที่มาอยู่ที่นี่เขาเห็นเราหมดว่าเราเป็นอเมริกันแล้วก็จากเมตตาตรงนั้นเนี่ย policy ที่เขาจะทำขึ้นมาหรือว่าเขาพยายามที่จะอะไรทำให้มันให้ชาวอเมริกันทุกคนเนี่ยมี opportunity นะคะคือเขาไม่ได้ดูว่าพวกชาวไทยอเมริกันไม่ community นี้ไม่ใหญ่พอเขาจะไม่สนใจไม่ใช่อย่างนั้นคือเขาสนใจทุกคนก็คือจุดตรงนั้นแหละถึงทำไมถึงเรา support Joe Biden ค่ะ Okay. I'm coming to the second questions. Have you guys ever do any research or have numbers? How many of our Thai voters, I mean in percentage in all nationwide มีตัวเลขไหมครับตรงนี้ก็คือตอนเริ่มต้นแคมเปญนี้เราก็ reach out กับเพื่อนที่เขาทำงานอยู่ในพวกpolitics นะคะพวกการเมืองแล้วก็ให้เขาช่วยดูด้วยว่าดูได้ไหมว่า percentage ของคนไทยนี่ register to vote ที่คือกรอกใบว่าจะเลือกจะเป็นเสียงหนึ่งที่จะโหวตนะคะเปอร์เซ็นต์นี่น้อยมากเลยก็จะถามว่าเบอร์นี้ถูกต้องหรือไม่ถูกตัวเราเองคือเราไม่แน่ใจว่ามันถูกแต่ว่าตอนเขาบอกเบอร์มานี่คือตัวเองนี่ตกใจเลยนะคะเขาบอกว่าเบอร์เล็กซะจนมันไม่ register ใน system แบบรู้สึกต่ำกว่าไม่รู้นะคะก็คือคิดว่าต่ำกว่า1,000ครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ register เลยว่าเราจะไป target ใช่ไหมคะ target คนไทยที่ register to vote ให้เขาเห็นด้วยว่าโจไบเดนเป็น Polls close while you're in line. Stay in line. Election officials cannot end ก็มี voting อยู่ครับ until ก็มีอยู่ everyone who จำนวน is in line has มาก voted. เหมือนกันครับ If you ผม make a คิดว่า mistake ที่ on your ballot, ask รว for ม a กัน new เนี่ย one. ที่เป็น If the US machines are down citizen at เนี่ย your เป็น Thai polling American place, citizen เนี่ย ask ผม for คิด a ว่าน่า paper จะมี ballot. อยู่หลายหมื่น If you forget your ID ใช่ and มี want อยู่หลายหมื่น แต่ว่า ask คนที่ล to งทะ sign เบียน an เอาไว้เนี่ยผมไม่ affidavit แน่ใจว่า swearing มี to เท่า your ไหร่ไม่ identity รู้ตัวเลขเท่าไหร่ or vote แต่ with ทั้ง the นั้นทั้งนี้ provisional. เนี่ยไม่ว่าจำนวนจะน้อยขนาดไหนเนี่ยแต่เรามาบันเดิลเข้าด้วยกันนะเรามาผูกด้วยกันกับ AAPI ใช่ไหมกับ Asian Pacific American Islander เนี่ยเข้ามารวมกลุ่มเข้าด้วยกันเนี่ยแล้วมันก็จะทำให้เกิดเสียงดังขึ้นมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ยมันจะดังขึ้นแม้ว่าเมื่อรวมเป็น AAPI แล้วอาจจะยังไม่เยอะเท่าที่ควรแต่ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะ sizable เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็เมื่อต้องรวมกับอินเดียฟิลิปปินส์เวียดนามิสใช่ไหมฮะพวกนั้นเนี่ยซึ่งเขามีจำนวนเยอะอยู่แล้วมันก็จะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นรวมทั้งเกาหลีใช่ไหมครับรู้สึกในแคลิฟอร์เนียนี่ใน LA County คิดว่าที่เป็น Thai American Citizen นะคะก็คือเราไม่แน่นอนนะคะเรา20,000 กว่าคนนะคะก็คือLA County นี่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ต่อไปก็คือแบบนิวยอร์กเขาก็มี 8,000 กว่าคนที่เป็น American Citizen ก็คือเราก็มีจำนวนพอที่จะถ้ารวมกันนี่เสียงดังได้ค่ะครับอาจจะหลายหมื่นอยู่นะครับถ้ารวมทั้งประเทศใช่ไหมครับใช่ทีนี้มันมีข้อเรียกร้องอะไรไหมครับในฐานะที่คุณเป็นตัวแทนของชุมชนไทยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเลือกไบเดนเนี่ยนะฮะเรามีข้อเรียกร้องอะไรมาที่จะให้กลับคืนมาสู่ชุมชนไทยเรา Jerry you understand Not you really. as a co-chair for the Thai community represent the Thai community for Biden campaign do you have any agreement or do you have any deal that
just in case that Biden being selected as the next U.S. president. Is there anything that will come back to the Thai committee in particular that we can see that we can expect? Just in general. Yeah. Well, yes. I mean, as Thai Americans, as part of the AAPI, Asian American Pacific Islander Coalition, he's going to help the Asian American community with the disparities that's facing Thai Americans, Vietnamese community, Korean American communities, Chinese American communities, Southeast Asian communities in general, with the needs that's impact the needs that are impacting us right now. So if Joe Biden becomes president, he's going to address the healthcare disparities in our community. He has a plan to allow Americans to buy into public option. So right now, many Asian Americans, especially in communities in Los Angeles, like the San Fernando Valley, and in Orange County, many Asian American communities are unable to afford healthcare. Some of them are on government healthcare right now. Like this, in California, we have something called Medi-Cal, which is the Medicaid program for low-income Americans. And Joe Biden wants to make that option for people to buy into it. So it's a public option healthcare plan. And here's a housing plan. We know that many Asian Americans struggle for the American dream. So he has a plan to allow Asian Americans, Thai Americans who want to buy the first home, he's going to give them a tax credit of up to $15,000, because we want to encourage Asian Americans to buy homes to get into the American dream. And that's one of the, I believe, two of the biggest issues facing Asian American communities and the Thai American communities in general is health and housing, as well as the economic security. Now we see how this pandemic has financially hurt our community, devastated our businesses. And we need to pass a relief bill, a stimulus bill, to help those businesses survive, because those businesses are the lifeblood of our community. And I go to Thai Town and see how the businesses have been impacted by this pandemic, and it makes me sad because now I'm half Thai. I was born in Thailand. I came in this country when I was 8 years old for the American dream. And my family, we lost our house in the financial crisis 10 years ago. A little bit over 10 years ago, we lost our house. And my mother, who's Thai, she cried. She cried because she came here for a better life, but she came here only to lose her home to the banks. So we need to fix this. We need to fix this situation, this wealth inequality in the Asian American community, in the whole country, for all Americans. And I think Joe Biden is a man that will fix the wealth inequality, fix the housing disparities, and fix the healthcare needs of our community. So he's going to help us more than any other president, and we can trust him to address the needs of our community. โอเคสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับเวลาเหลือนิดเดียวนะครับเมื่อกี้เนี่ยที่เจอรี่ผมถามเจอรี่บอกว่าชุมชนไทยจะควรจะคาดหวังอะไรถ้าเกิดสมมุติว่าไบเดนได้รับเลือกตั้งนะครับเราจะได้อะไรกลับพูดง่ายคือว่ามันจะมีผลประโยชน์อะไรกลับคืนมาให้กับชุมชนไทยหรือว่าชุมชนกลุ่มน้อยอื่นในเอเชียนของเราเนี่ยนะฮะเอเชียนคอมมิชชั่นของเราเนี่ยเขาก็ให้คำตอบบอกว่าสิ่งที่จะได้ก็คงจะได้เป็นเรื่องของความเท่าเทียมกันในทางเศรษฐกิจนะแล้วก็ในเรื่องของ healthcare นะฮะเพราะในเรื่องของ healthcare เนี่ยเป็นที่ทราบดีว่าระดับทางฐานะทางเศรษฐกิจของเรานี่อาจจะโดยทั่วไปในระดับเฉลี่ยค่าเฉลี่ยนะคนไทยนะเราอาจจะมีระดับทางเศรษฐกิจนี่ค่อนข้างจะต่ำกว่าเกณฑ์ของชาติอื่นอยู่นิดหนึ่งนะการเข้าถึง healthcare เนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรอันนี้เขาก็จะช่วยแก้ไขรวมทั้งในเรื่องของ housing plan ด้วยใช่ไหมครับเจอรี่ housing plan ก็คือการช่วยให้คนเนี่ยสามารถที่จะมีบ้านนะมีรายได้นะฮะแล้วก็เรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็คงจะถ้าพูดแค่นี้ก็คงจะเห็นชัดเจนว่าเปรียบเทียบระหว่างสองนโยบายของ2พรรคนะฮะถ้าเกิดสมมติพรรคRepublican เนี่ยโดยทั่วไปนโยบายที่เกี่ยวกับของคนกลุ่มน้อยเนี่ยในเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมัน
ไม่ค่อยชัดเจนเท่าที่ควรนะครับคำถามสุดท้ายนะฮะเรามีเวลาเหลือนิดเดียวใช่ไหมครับคำถามสุดท้ายเนี่ยถามนะฮะถามทั้งสองท่านแล้วกันนะครับเอาเดี๋ยวแทนที่ตอบก่อนก็ได้ครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีทำอะไรไปแล้วบ้างครับกับการ reach out ถึงชุมชนไทยนะมีการติดต่อเราได้รับ feedback อะไรยังไงฮะเราทำประชาสัมพันธ์เรามีการพูดคุยพบปะกับชุมชนไหมหรือว่ายังไงครับตอนนี้เราก็ใช้โซเชียลมีเดียที่จะ outreach กับชุมชนไทยอเมริกันนะคะเพราะว่า pandemic เราจะคือเดินไปหาคนอย่างนี้มันก็อันตรายเราก็ใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็คือในโซเชียลมีเดียเราก็พยายามที่จะปล่อย information ที่ให้คนรู้ว่าจะต้อง register to vote ยังไงว่าเหตุผลทำไมถึงโจไบเดนจะเป็นผู้นำที่ดีที่สุดนะคะแล้วเราก็คือให้ opportunity ให้Thai American ออกเสียงทางโซเชียลมีเดียด้วยคือเราก็มีแบบคำพูดของเขาหรือว่ารูปภาพอะไรอย่างเงี้ยคือให้เขามีเสียงด้วยเพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราก็คืออยากจะให้โจไบเดนชนะแต่ว่าจุดมุ่งหมายอันที่สองก็คือเราอยากจะให้ Thai American รู้ว่าเสียงของท่านเนี่ยสำคัญด้วยใน election นี้ค่ะครับโดยเฉพาะอีก4ปีข้างหน้านะครับเพราะถ้าเลือกวันนี้ตัดสินวันนี้นะฮะถ้าเกิดสมมติว่าได้ใครก็แล้วแต่นะเราก็ต้องอยู่กับคนนั้นไปอีก4ปีแล้วก็ผลทัพนี้ไม่ใช่แค่4ปีนะคะมันจะเป็น generation ค่ะโอเคlast maybe just only one last minute Jerry would you like to address or send any message to the Thai community I would like to say that I know that our community is hurting right now. Many Thai Americans come here for a better opportunity. I know that as a Thai American, my mother and I and my siblings, we immigrated to this country when we were children from Bangkok, and we struggle a lot, like every other American. I know the struggles that the Thai American community go through because of my mother. My mother, she used to work like 5 to 6 days a week, and she struggled like other Thai Americans. Many of us work in the service industry. I want to help the Thai American community because I care about my mother. My mother, she can no longer work because she's disabled because of a health accident. And I see how healthcare is so important because of my mother's health situation. And many Americans need healthcare, and we need to address the disparities in those healthcare. And I want to elevate the Thai American voices and help them get their needs addressed. And I believe by being active in politics, we can get those needs addressed. So it's so important that we support Joe Biden because he's the man that's going to help the Thai American community. And we need to be more. I want to encourage all Thai Americans to be more politically active. Please vote. Research the issues and participate. Know who your congressmen, who your representatives are, and make your voices heard. Because when we make our voice heard, we have a seat at the table. โอเคครับก็สรุปให้ฟังอีกทีก็เจอรี่ก็บอกว่าเนี่ยครอบครัวเขาเนี่ยไมเกรตนะฮะอพยพมาจากกรุงเทพนะฮะพื้นเพของเจอรี่ก็คงเป็นคนกรุงเทพนะครับมาถึงที่นี่ก็เหมือนกับคนต่างด้าวหลายคนถ้ามาอเมริกาก็คือมีความฝันที่เรียกว่า American Dream อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านะฮะแต่ว่าก็มาในช่วงแรกๆนะก็เหมือนกันทุกคนคือจะต้องประสบความยากลำบากในการที่จะตั้งตัวมีปัญหาหลายอย่างนะโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับก็การดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยเพราะว่ามาถึงใหม่ๆมันก็อาจจะยังไม่มีประกันสุขภาพที่ถูกต้อง
ไม่สามารถที่จะเข้าถึงหมอถึงพยาบาลได้เวลาต้องการการช่วยเหลือในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับเขาบอกนี่มันคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาซึ่งก็คงจะเหมือนกันกับทุกครอบครัวที่เรียกว่าเป็นผู้มาใหม่นะฮะเขาก็อยากจะเห็นกับปัญหาเนี่ยได้รับการแก้ไขซึ่งมองว่าคนที่จะทำได้ดีที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นไบเดนนะครับนี่คือสรุปย่อๆนะครับทีนี้ก็คงจะมีโอกาสหน้าโอกาสต่อไปนะถ้าเกิดสมมุติเรามีใครนะฮะที่อยู่ในแคมเปญของทรัมป์นะฮะที่ต้องการที่จะมาพูดคุยนะฮะก็ยินดีครับเพื่อที่จะให้เห็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านครับเจอรี่เรเบนแล้วก็คุณแทนนี่รัตดาวจิรประภาสุขครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก็อาจจะมีการนัดพูดคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งครับถ้ามีประเด็นอะไรใหม่ๆครับวันนี้ผมลาทั้งสองท่านก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับก็อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวเราจะหยุดเบรกแล้วก็อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงจะกลับมาคุยกันอีกนิดหนึ่งนะเพราะว่าใกล้ถึงวันเลือกตั้งเนี่ยในแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันมีญัตติหรือว่ามีพร็อพนะฮะที่ถูกเสนอขึ้นมาให้ผู้ออกเสียงเลือกตั้งนะฮะตัดสินใจนะครับว่าจะสนับสนุนหรือว่าจะคัดค้านรวมทั้งหมดถึง12พร็อพหรือ12ญัตติซึ่งถ้าไม่อ่านไม่ศึกษากันอย่างดีไม่มีความเข้าใจแตกฉานภาษาอังกฤษไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังนะฮะอาจจะกาผิดนะฮะหรืออาจจะการกาส่งเดชนี่ไม่เป็นผลดีเลยครับโดยเฉพาะผู้ที่เป็นresident ที่ถาวรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหลายเรื่องมันเกี่ยวกับเราโดยตรงเลยครับปฏิเสธไม่ได้ครับเดี๋ยวพักเบรกแล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงนะฮะเรากลับมาจะมาคุยอีกครั้งหนึ่งจะมาอธิบายให้ฟังในแต่ละพร็อพนะครับแล้วก็ให้ท่านมีความเข้าใจที่ถูกต้องครับช่วงนี้พักก่อนครับ